เรากำลังจะไปเมืองไจเปอร์หรือว่าชัยปุระนั่นเองสวยมากแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังเรื่องไกด์ถ้าหันไปมองจะโดนทันทีถ้าใครชอบเรื่องแบบผัวเมียของราชวงศ์อินเดียขึ้นได้ที่จะมาจุดผ่านนะคะทริปนี้เรากำลังจะไปเมืองไจเปอร์หรือว่าชัยปุระนั่นเองโดยเรากำลังจะไปเครื่องบิน airasia กันนะคะตอนนี้เรากำลังเช็คอินที่ดอนเมืองแล้วตื่นเต้นมากเต็มตัวแบบเยอะเป็นพิเศษเพราะเราไม่รู้ว่าแบบวัฒนธรรมเขาหรือว่าแบบการแต่งตัวหรือว่าบ้านเมืองเขาเป็นยังไงฉันก็แบบไปลุ้นๆรอบนี้แถวยาวมากทุกคนยาวแบบน่าจะมีชั่วโมงหนึ่งได้ฉะนั้นใครเดินทางช่วงนี้นะไม่ว่าจะบินดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิแนะนำว่าให้มาก่อนเวลาเยอะๆเลยเพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะมากๆอยากจะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่กำลังจะเดินทางกันแล้วก็รู้สึกว่าไม่ตื่นเต้นรู้สึกหวั่นเล็กๆไม่รู้ทำไมรู้สึกแบบไม่รู้ว่ารู้สึกแปลกๆมากตอนเนี้ยกลับบ้านเลยดีกว่าเฮ้ยไม่นี่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่ว่ามันเป็นประเทศที่เราไม่มีไอเดียเลยว่ามันจะเป็นยังไงมันมักจะมีด้านแบบลบๆออกมาให้ได้ยินเยอะแต่คือเรามั่นใจว่าเฮ้ยประเทศเนี้ยมันยังไงมันมีดีกว่าที่ทุกคนพูดแน่ๆก็เลยอยากมาพิสูจน์ด้วยตัวเองแต่ตอนเนี้ยเราไม่รู้เรากำลังจะไปเจออะไรถึงแม้ว่าจะดูแบบคลิปคนอื่นที่เคยไปมาแล้วแค่ไหนดูรีวิวแค่ไหนสุดท้ายมันไม่เหมือนเราไปเองหรอกตอนนี้ก็เลยแบบแอบหวั่นนิดนึงว่าจะออกมาเป็นยังไงเราจะชอบไหมเราจะเอาตัวรอดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยand the overhead compartments for valuable items such as wallet, passport or electronic devices. Kindly ensure ตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วตอนนี้ประมาณ4 ทุ่มครึ่งของที่นี่ทุกคนอากาศดีอากาศเย็นไหมอากาศเย็นนึกว่าออกมาแล้วจะร้อนแต่อากาศดีว่ะthank you ว้าวตอนแรกลุ้นแล้วว่าแบบจะมีรถมารับไหมสำหรับ3 คืนแรกของทริปอินเดีย9 วันของเราพักที่ Hyatt Regency ไจเปอร์นะซึ่งเป็นโรงแรมที่แบบโหเหนือความคาดหมายมากเพราะว่าแค่ดูจากรูปก็ว่าว้าวแล้วนะแต่เป็นของจริงคือแบบว้าวมากเลยเพราะว่าเขาทำสไตล์แบบเหมือนเป็นพระราชวังอะคือทางเข้าทุกคนคือแบบอลังมากห้องก็แบบใหญ่มากคือแบบชอบมากแต่วันนี้คือเหนื่อยมากเพราะว่าแบบบินไกลแล้วบินดึกด้วยตอนนี้คือประมาณเที่ยงคืนของอินเดียแล้วคือแบบตี 1 ตี 2ของไทยแล้วคือโรยมากตอนนี้วันนี้ก็จะไปนอนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปตะลุยอินเดียพรุ่งนี้ Good night Good morning First day of being in India สวยมากเลยสวยมากลูกว้าวโอเคหัวบังสวยไหม
สวยมากเลยเนาะที่เนี้ยใช่อันนี้เป็นไทยแอดที่แบบสวยมากอะใช่ชอบความเขาแบบใส่ดีเทลความเป็นอินเดียเข้าไปเยอะมากฉะนั้นมันจะ stand out มากๆที่นี่ลืมพูดเรื่องข้อมูลในการเตรียมตัวก่อนมาอินเดียก็คือ 1. เรื่องวีซ่าอินเดียต้องใช้วีซ่านะทุกคนแต่ว่าเป็น e วีซ่าก็คือขอวีซ่าออนไลน์ไม่จำเป็นต้องไปที่VFS หรือว่าสถานทูตจริงๆเขาบอกว่าให้ขอล่วงหน้าไม่เกิน120วันช้าสุดไม่น้อยกว่า4วันแต่ว่าเนี่ยขอล่วงหน้าก่อนเดินทางประมาณ1อาทิตย์จริงๆ24ชั่วโมงผลก็ออกแล้วทุกคนถ้าเกิดไม่ได้มีอะไรผิดพลาดก็คือง่ายมากๆแล้วก็เรื่องการแลกเงินรูปีที่นี่จะใช้สกุลรูปีนะทุกคนง่ายที่สุดนะคือการแลกมาจากไทยเลยเพราะว่าที่เนี่ยมันอาจจะหาแลกได้ยากบวกกับแลกมาขอแบงค์ย่อยๆเยอะๆนะทุกคนเพราะว่าคือได้ข่าวมาว่าที่นี่เขาบางทีก็จะแบบไม่ชอบทอนหรืออะไรเงี้ยถ้าเราให้แบงค์ใหญ่ไปฉันแลกเป็นแบงค์ย่อยๆมาเยอะๆจะได้ให้ได้พอดีกับการซื้อขายส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องอินเทอร์เน็ตที่นี่ด้วยความที่นี่ซื้อมันจะค่อนข้างลำบากนิดนึงเพราะมันต้องมีแบบเอกสารนู่นนี่นั่นเยอะใครๆก็เลยแนะนำว่าให้เปิดเน็ต Data Roaming มาจากกรุงเทพเลยจะง่ายที่สุดเพราะวันนี้ก็ทำแบบนั้นแล้วมันก็น่าจะต่อเหมือนกันทุกคนก็คือต่อกับเครือข่ายที่นี่ที่ชื่อว่า Airtel ซึ่งเตือนไว้ก่อนว่าเน็ตที่อินเดียเนี่ยอาจจะไม่ได้เสถียรเท่าไทยยุโรปหรือว่าเกาหลีญี่ปุ่นนะคือมันจะแบบติดดับฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจไม่ได้เป็นที่โทรศัพท์หรือว่าเป็นที่เครือข่ายอะไรแต่ว่ามันเป็นที่อินเดียนี่เอง เรารู้แล้วว่าทำไมถึงมีเสียงเพลงอยู่รอบข้างมันไม่ใช่งานแต่งไม่ใช่อะไรแต่ว่ามันคือ Holi Festival ที่เมืองนี้มาจัดวันที่7แทนไม่ใช่วันที่8ซึ่งตามตำราแล้วเนี่ยของปีนี้มันคือวันที่8ซึ่งเมืองอื่นจัดกันวันที่8แต่เมืองเนี้ยจัดกันวันที่7ซึ่งวันนี้วันที่7แล้วเราก็คือแบบไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยเสื้อผ้าที่จะไปเล่นคือยังไม่มีเพราะตอนแรกกะว่าวันนี้จะออกไปซื้อของเพื่อเตรียมตัวเล่นพรุ่งนี้ปรากฏว่าเขาบอกว่าเนี่ยวันนี้เขาเริ่มเล่นกันแล้วพรุ่งนี้ไม่มีนะแล้วก็จบตอน4 โมงเย็นซึ่งนี่เที่ยงแล้วคือแบบฮะอะไรนะคือแบบถามจริงดีนะคนขับรถโทรมาใช่คือแบบตอนแรกคือจองคนขับรถไว้พรุ่งนี้ที่จะพาไปปรากฏเขาบอกว่าพรุ่งนี้ไม่มีนะเธอมันคือวันนี้นี่ก็แบบฮะเอาล่ะตอนนี้ก็เลยลุกพรวดจากห้องอาหารแล้วก็ขึ้นมาหยิบของเพื่อที่จะเตรียมออกไปเล่นเลยทันทีวันนี้โอเคเปลี่ยนชุดเตรียมออกไปรับแรงกระแทกแล้วถึงแม้ว่าจริงๆนี่ไม่ใช่ชุดที่เราตั้งใจจะเอามาไว้เล่นแต่ตื่นเต้นอยู่แบบมันยังไม่ได้เตรียมพร้อมอ่ะมันอยู่ดีมันแบบอ้าววันนี้เหรออ้าวแต่เที่ยงแล้วแล้วพรุ่งนี้ไม่มีแล้วคือแบบไปถึงว่าสู้เหรอจะไปลุยดีกว่าgo let's go ทุกคนจะรู้ว่ามาถึงอินเดียแบบสมบูรณ์แบบแล้วเมื่อได้ยินเสียงบีบแตรเยอะเลิศเนาะเขาใช้แต่เขาได้คุ้มมากไอเลิฟคุณก็สามารถเจอวัวเดินอยู่ข้างถนนได้เป็นเรื่องปกตินะอยู่ที่นี่เทศกาลนี้เป็นเทศกาลการเริ่มต้นของฤดูใบไม้ผลิและเฉลิมฉลองชัยชนะของความดีที่อยู่เหนือความชั่วตามความเชื่อของฮินดูแล้วทำไมต้องสาดสีล่ะมีตำนานเล่าว่าพระกฤษณะซึ่งมีผิวสีคล้ำไปหลงรักนางราธาที่มีผิวขาวผดผ่องเลยน้อยใจกับแม่ตัวเองที่เกิดมาผิวคล้ำแม่เลยแนะนำพระกฤษณะให้เอาสีไปป้ายนางราธาเพื่อจะได้มีผิวสีเหมือนกันนั่นเอง Holi Festival นั้นเป็นเทศกาลที่ผู้คนออกมาแสดงความรักต่อกันโดยการแจกขนมหวานและสวมกอดกันอย่างที่เห็นเลยลงจากรถ
ดนเลยไม่ถึง1 นาทีทุกคนคือเข้ามารุมแต่แบบที่นี่เขาน่ารักมากเลยนะเขาจะยื่นมือเข้ามาดูก่อนว่าขอป้ายนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะป้ายหน้าแบบเบาๆแล้วเขาก็จะแบบ Happy Holi กันคือน่ารักอ่ะแบบไม่ได้รู้สึกไม่เซฟหรืออะไรเลยwould like to participate in this race. Kindly register yourself as soon as possible at the beginning of the show. Thank you. แว่นใหม่เลยล้างตลกดีเป็นความรู้สึกแบบแปลกๆที่มันไม่ใช่การแบบป้ายปะแป้งหรือว่าน้ำเหมือนสงกรานต์บ้านเราอ่ะอันนี้เป็นแบบสีเลยบางแต่คือเขาบอกกันเบาๆมากทุกคนเขาค่อยๆลูบหน้าเบาๆเลยแต่ว่าคือแบบคนเขามีมารยาทมากเลยอ่ะใช่เขาจะเข้ามาทักก่อนแล้วแฮปปี้โฮลี่แล้วก็แบบยื่นมือมาขอปะซึ่งต้องไอ้นี่นะปรึกษานะเพราะว่าแบบให้เขาพามาที่แบบเป็นเซฟโซนจริงๆเพราะว่าที่แบบผ่านมาข้างนอกแบบน่ากลัวมากนี่ว่าเล่นแค่แบบเดียวปะไม่ถึง2 ชั่วโมงอ่ะแต่คือหน้าไม่เหลือที่ให้ป่าแล้วคนที่นี่ชอบถ่ายรูปมากนะใช่ก็คือเขาป่าเสร็จเขาจะขอถ่ายรูปทุกคนแต่ก็แบบเรียบร้อยอ่ะแล้วเห็นกล้องก็แบบเขามาจอยตลอดน่ารักมากเอ็นดู Holi Festival ของที่นี่มันก็จะมีหลายที่เขาจัดงานที่เขาแบบคือมีเสียค่าบัตรแล้วก็มีเข้าได้ฟรีเข้าอะไรเงี้ยคือที่รู้มานะคือถ้าเกิดว่าเป็นทั่วไปบนท้องถนนนะก็คือค่อนข้างจะน่ากลัวและอันตรายมากๆซึ่งวันนี้ที่เขาพาเราไปอ่ะเป็น Foreigner Holi Festival ค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็เหมือนเข้าไปเล่นแล้วก็เหมือนแบบenjoy มากทุกคนแบบน่ารักนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมีคนนึงมาคุยกับเราอ่ะเหมือนเขาเข้าไปดูในเว็บ jaipur.com ซึ่งเป็นเว็บที่เขาเข้าไปดูแล้วเขาก็เหมือนแบบเหมือนจะบอกเลยว่ามีงาน Holi Festival ที่ไหนบ้างโรงแรมอะไรจัดบ้างแล้วก็มีแบบเสียค่าบัตรเท่าไหร่มีแบบคือเป็นเหมือนเป็นงานอีเวนต์ของเกือบทุกที่ที่เขาต้องจัดอ่ะเพราะว่ามันเป็นแบบวันหยุดของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้ามาก็คือเลือกแล้วก็เข้าไปจอยได้เลยถ้าเกิดว่าเป็นงานแบบเนี้ยรู้สึกว่าจะปลอดภัยกว่าเพราะข้างนอกน่ากลัวมากแล้วก็เราตอนนี้เราอยู่โรงแรมแล้วเรากำลังนั่งรอทำห้องอยู่เรากลับมาช่วงนี้เขาทำห้องพอดีแล้วก็ Holi Festival เนี่ยทุกร้านทุกอย่างจะปิดหมดเลยทั้งเมืองจะปิดหมดเลยเว้ยไม่มีที่อื่นไปแล้วก็คือร้านอาหารร้านช็อปต่างๆเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยคือจะปิดหมดเลยห้างก็ปิดคือปิดหมดเลยอาบน้ำหลังจากไปเล่น Holi Festival มาคือเป็นอะไรที่แบบมหกรรม Cotton Pad หมดเกือบถุงเพราะว่าแบบมันล้างออกแบบมันไม่ยากนะแต่ว่าด้วยความที่มันหลายชั้นมากเลยโปะทับกันนะคือมันก็แบบเนี่ยยังออกไม่หมดเลยยังมีความแบบชมพูรอบหัวอยู่เลยอะแต่โชคดีนะว่ามันแบบด้วยความที่เขาใช้ผงธรรมชาติฉะนั้นมันไม่เป็นอันตรายแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะแพ้ด้วยฉะนั้นถ้าซีไม่แพ้ทุกคนก็น่าจะไม่แพ้แล้วก็เช่นกันพยายามขูดนานมากไม่ออกนี่น่าจะออกวันไหนไม่รู้เดี๋ยวไม่เป็นไรนี่คือแบบทำใจเลยว่าอาจจะต้องทิ้งเมื่อกี้ก็แอบซักชุดชั้นในกางเกงในไปแล้วรอบนึงเพื่อออกไหมเพราะว่าลุ้นขวัญมันออกแต่ยังไม่ออกกำ
จะไปกินข้าวด้วยความที่โรงแรมเราค่อนข้างไกลจากซิตี้เซ็นเตอร์ของไจเปอร์มากๆก็เลยตัดสินใจว่าบวกกับวันนี้มันเป็น Holi Festival เพราะฉะนั้นทุกอย่างปิดหมดเลยใช่มันเป็นฮอลิเดย์ของคนอินเดียฉะนั้นทุกอย่างก็จะปิดหมดฟิลเหมือนคริสต์มาสก็เลยตัดสินใจว่าโอเควันนี้เราจะกินข้าวที่โรงแรมแล้วเราก็จองอะไรไปเรียบร้อยแล้วแต่เราจะลงไปกินกันโดยไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วอาหารที่เราจะได้กินคืออะไรเพราะว่าเราแค่จองเขาไปเลยแล้วก็รอดูว่าสเปเชียลของเขาคืออะไรเราก็จะสั่งอันนั้นให้ทุกคนดูตอนนี้มาถึงร้านอาหารของโรงแรมแล้วก็เมื่อกี้เชฟก็เดินเข้ามาอธิบายว่าวันนี้เขาจะพรีเซนต์เมนูอะไรให้เราบ้างแล้วก็เขาก็จะค่อยๆเสิร์ฟออกมาเป็นคอร์สก็เดี๋ยวเราดูกันว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเป็นแบบอาหารอินเดียนที่แบบหรูหรามากไม่เคยกินเมนูเนี้ยเป็นเมนูที่แบบมีเรื่องเล่าเพราะมันเป็นเมนูที่เริ่มต้นมาจากแบบราชาคิงในสมัยก่อนโดยที่คิงก็มีความต้องการพิเศษโดยที่เขาอยากกินข้าวกับแลมที่อยากได้รสชาติของสไปซ์แต่ไม่ให้ใส่สไปซ์ลงไปคือไม่ให้มีสไปซ์อยู่ในปากเขาแต่ต้องมีรสชาติของสไปซ์ซึ่งนั่นก็คือโจทย์สำหรับเชฟซึ่งก็คือเขาก็ใช้วิธีการแบบ extract รสชาติของสไปซ์ออกมาแล้วที่พีคกว่านั้นคือเมนูเนี้ยใช้เวลาทำ2 วันเว้ยทุกคนคือเขาใช้เวลาในการเคี่ยวแลมใช้เวลาในการเอาสไปซ์เข้าไปในตัวแลม2 วันเต็มซึ่งแบบโหเขา proudly present มากเขาถึงขั้นเอาไว้สุดท้ายเลยเพราะมันใช้เวลานานมากจริงๆpork belly เมนูก่อนอันนี้ที่เป็นกลมๆอันนั้นก็ใช้เวลาทำ5 ชั่วโมงใน1 วันเมนูที่นี่คือใช้เวลาทำกันนานทั้งนั้นเลยเพราะว่าแบบสไปซ์เขาเยอะมากแล้วเขาต้องทำยังไงก็ได้ให้สไปซ์เขาเข้าไปอยู่ในตัวเนื้อที่เขาใช้ในการทำอาหารเมนูนั้นซึ่งมันแบบโหศิลปะในการทำเมนูอาหารอินเดียคือเป็นอะไรที่แบบมันเยอะมากทุกคนรายละเอียดมันเยอะมากๆคือนอกจากความรสชาติจัดของมันเขาต้องมีเมนูหรือว่า side dish ที่ตัดกันเป็นการเริ่มต้นลิ้นเราใหม่เขาถึงทุกครั้งที่เราเสิร์ฟเมนูอินเดียแล้วข้างๆเขามีเป็น side dish ที่รสชาติตรงข้ามกันเลยคือมันเป็นการเริ่มต้นตอบรับรสเราใหม่เพื่อให้มันไม่เลี่ยนเขาบอกว่าถ้าเรากินเมนูนึงเยอะเกินไปและสไปซ์เยอะเกินไปมันจะเข้าไปพันลิ้นเราจนกลายเป็นว่าพอเราเริ่มกินเมนูถัดไปหรือว่าเริ่มกินไปเมนูเดิมไปเรื่อยๆมันจะไม่อร่อยเท่าที่ควรฉะนั้นมันต้องมีกินอะไรที่ตัดรสเป็นความรู้ใหม่แปลว่าแบบอาหารอินเดียเนี่ยคือรายละเอียดเขาเยอะมากๆแล้วทุกอย่างมีที่มาที่ไปมีเหตุผลของมันกินจนเมาอาหารมีอยู่จริงวันนี้คือยาวนานมากแล้วก็พูดได้เลยว่าวันนี้เป็น perfect day มากๆเป็นวันแรกในอินเดียที่ดีมากๆโดนสปอยอยู่ตอนนี้แฮปปี้มากกับอาหารวันนี้ perfect day for me ใช่นี่4 ทุ่มกว่าแล้วนะนี่มันคอสอาหาร2 ชั่วโมงกว่าอร่อยทุกอย่างจริงๆคือรู้สึกว่าอยากมีกระเพาะสัก3 กระเพาะจะได้กินทุกอย่างได้แต่พอเห็นพวกแบบเก็บจานแล้วแบบเสียดายรู้สึกแบบพี่คะห่อกลับบ้านให้หนูได้ไหมหนูอยากกินวันอื่นแต่แบบไม่ได้เราจะลาแค่นี้พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ Good night everyone Good night Good morning Good morning วันที่2ของการอยู่ไจปูอินเดีย ซึ่งวันนี้เราก็ออกกันมาตั้งแต่เช้าแล้วก็วันนี้เรามาถึง
แอมเบอร์ฟอร์ดหรือว่าบางคนเขาก็เรียกว่าแอมแมฟอร์ดแล้วที่นี่ก็เป็นอีกจุดโด่งดังของเมืองไจปูเพราะว่าด้วยความที่ความอยู่บนเขาแล้วก็พอขึ้นไปบนฟอร์ตและแพลสของเขาจะเห็นวิวของไจปูแบบเกือบ 100% นะแต่ว่าที่เนี่ยคือจะเดินทางยากกว่าที่อื่นนิดนึงตรงที่มันจะอยู่ประมาณแบบ1 ชั่วโมงออกจากไจปูฉะนั้นอาจจะต้องแบบเช่ารถมาหรืออะไรอย่างนี้ซึ่งเมื่อเช้าเราก็จัดการเช่ารถกับทางโรงแรมไปเรียบร้อยซึ่งที่นี่ข้อดีก็คือเช่ารถถูกกว่าไทยบ้านเราเยอะมากนอกจากตัวแอมเบอร์ฟอร์ดเนี่ยอีกที่หนึ่งที่ควรจะมาแวะก่อนที่จะขึ้นไปแอมเบอร์ฟอร์ดเนี่ยก็คือปานามีนาคาคุนสเตปเวลซึ่งคืออันนี้เลยคือแบบเรื่องเราคร่าวๆที่ไกด์เล่าให้ฟังเพราะว่าวันนี้มีไกด์ด้วยก็คือที่นี่เป็นแบบเป็นสระว่ายน้ำสำหรับ VVIP กับ Royal ที่แบบเมื่อ700 ปีที่แล้วใช่แบบมาว่ายน้ำกันตรงนี้อะไรเงี้ยคือรถติดแบบโอ้โหติดเป็นกิโลอ่ะทางขึ้นแอมเบอร์ฟอร์ดอ่ะก็เลยใช้วิธีลงจากรถแล้วก็เดินเอาไม่รู้เดินไปไกลแค่ไหนเนี่ยแต่ว่าเดินละคิดว่ายังไงก็คงถึงเร็วกว่ารถติดแน่นอนนี่คือรถติดจนถึงขั้นคนอ่ะจอดรถลงมายืนคุยกันหรือลงไปทำนู่นทำนี่เลยอ่ะสำหรับการเที่ยวพวกสถานประวัติศาสตร์ที่อินเดียแนะนำให้พกพาสปอร์ตไทยไปด้วยทุกรอบนะเพราะว่าบางสถานที่เขาจะมีดิสคาวน์สำหรับพาสปอร์ตไทยเนื่องด้วยเขาเป็นแบบเหมือนการร่วมมือกันทางวัฒนธรรมของอินเดียเนปาลไทยแล้วก็อีก 2-3 ประเทศฉะนั้นเหมือนแบบฟีลเหมือนเขารักไทยอ่ะ เขารักเราอ่ะฉะนั้นคือถ้ายื่นพาสปอร์ตไทยให้เขาบางทีเราจะได้ราคาเท่าคนอินเดียด้วยซ้ำซึ่งจะถูกลงมากกว่าครึ่งเลยอ่ะแต่ว่าอันที่เนี้ยแอมเบอร์ฟอร์ดอ่ะเช็คแล้วเขาไม่มีดิสคาวน์สำหรับแบบประเทศในที่ร่วมมือกันซึ่งเมื่อกี้ก็จ่ายไปคนละ500 รูปีก็ตกคนละแบบ200 กว่าบาทไทยข้างบนแอมเบอร์ฟอร์ดแล้วเรียบร้อยคนเยอะมากแต่รู้สึกแบบดีใจนะที่ได้เจอชาวต่างชาติเจอฝรั่งอ่ะเป็นเหมือนของแรของที่นี่จริงๆตัวเนี้ยในบริเวณเนี้ยคือ Amber Palace ตัวฟอร์ดเนี่ยจะอยู่รอบๆก็คือรอบพระราชวังเลยซึ่งตัว Amber Fort เนี่ยมันจะมีความเหมือนแบบ Great Wall of China เพราะว่ามันก็จะแบบขึ้นลงไปตามเขาส่วนพระราชวังเนี่ยเป็นพระราชวังที่มหาราชามหาราณีเคยอยู่มีอายุทั้งหมด450 ปีแล้วก็ตัว painting อ่ะตัวสีของตึกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงล่าสุดคือ300 กว่าปีที่แล้วฉะนั้นก็คืออันนี้ค่อนข้างออริจินอลอยู่เลยแหละตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในตัวพระราชวังแล้วเลิศของมหาราณีและผู้หญิงอินเดียสมัยก่อนก็คือจะใส่จิวเวลรี่เครื่องประดับที่หนักและแพงและเยอะมากๆหนักจนถึงขั้นแบบเดิน properly ไม่ได้เดินแบบดีๆไม่ได้ต้องใช้เสลี่ยงแบบลากพื้นนะแบบมีล้ออ่ะเพราะว่าใส่เครื่องประดับเยอะจังเลิศประหลาดไอเลิฟมาก energy นี้ส่วนอันเนี้ยคือเขาเรียกว่าอะไรเป็นห้องคูลเลอร์ของวังคือเป็นจุดที่ทำให้พระราชวังเย็นเพราะว่าน้ำจะไหลลงมาแล้วไปผสมกับพื้นมาร์เบิลพื้นหินอ่อนซึ่งเป็นหินที่เย็นฉะนั้นการที่น้ำไหลลงแล้วผสมอยู่ใต้มาร์เบิลเนี่ยจะทำให้พื้นทั้งหมดแล้วก็ผนังทั้งหมดเนี่ยเย็นซึ่งก็เหมือนเป็นฟีลเหมือนว่าแอร์ของพระราชวังใน450 ปีที่แล้วส่วนสวนอันเนี้ยเป็นสวนที่เขาไว้ปลูกดอกไม้สมัยก่อนมันเหมือนเป็นแบบอโรมาให้กับพระราชวังคือทำให้พระราชวังเนี่ยมีกลิ่นหอมทั้งหมด
ซึ่งทำให้รู้สึกว่าทุกอย่างของพระราชวังเนี่ยเขามีที่มาที่ไปในการสร้างมากๆเขาไม่ใช่สร้างอะไรเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะแต่มันต้องมีประโยชน์ด้วยรวมไปถึงพวกประตูหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะใช้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรแซนเดลวูดอะซึ่งผสมกับดอกไม้ที่ปลูกมันจะผสมกันออกมาเป็นกลิ่นหอมเหมือนฟิลเหมือนใส่อโรมาให้กับพระราชวังชอบเรื่องแบบผัวเมียของราชวงศ์อินเดียเนี่ยก็คือที่นี่ก็มีเรื่องเล่าก็คือมหาราชาแมนซิงที่เป็นคนสร้างพระราชวังที่นี่เขามีมเหสีหรือเมียง่ายๆก็คือมีเมียทั้งหมด12คนแล้วคือเขาก็สร้างอพาร์ตเมนต์หรือแต่ละตึกให้เมียแต่ละคนอยู่แยกกันแล้วในแต่ละตึกเนี่ยจะมี secret passage หรือว่าทางลับที่ไว้ให้มหาราชาเข้าออกได้ซึ่งเหมือนเป็นการฟีลเหมือนว่าแอบไม่ให้เมียคนอื่นรู้เวลาจะไปหาเมีย1คนเพื่อที่จะกันการน้อยใจหรือว่ากันการทะเลาะกันก็คือเข้าออกห้องหนึ่งทางที่เหลือจะไม่รู้เลยว่าพระราชาเนี่ยอยู่ที่ไหนแล้วก็ใน1อพาร์ตเมนต์จะมีห้องสำหรับมหาราชาแล้วก็ห้องสำหรับมเหสีอยู่คนละห้องก็คือมีทางเข้าออกคนละห้องกันแล้วลูกๆจะนอนในบริเวณด้านนอกก็คือเป็นบริเวณแบบเรียกว่าไงเหมือนศาลาของอพาร์ตเมนต์นั้นด้วยความที่ข้างสมัยก่อนอากาศก็ดีไม่มีน้ำไม่มีไฟอยู่แล้วฉะนั้นการนอนข้างนอกก็ไม่มีปัญหาส่วนทางเข้าออกห้องนอนส่วนตัวของมหาราชาและมเหสีเนี่ยจะเข้าออกกันคนละทางแต่ห้องติดกันซึ่งก็จะมี connecting door อยู่ข้างในฉะนั้นเราก็เลยถามไปว่าอ้าวถ้าในเมื่อห้องมัน connecting กันอยู่แล้วทำไมต้องเข้าออกคนละทางเขาบอกว่าสมัยก่อนประมาณแบบหลายร้อยปีที่แล้วคือเด็กจะห้ามรู้ว่าพ่อแม่นอนด้วยกันทุกคนอันนี้คือ secret passage ที่มหาราชาใช้ในการเข้าออกแต่ละตึกโดยไม่ให้คนอื่นรู้ความปังของวังไม่จบเท่านี้วังนี้มีจักรุซี่ด้วยนะจ๊ะมีจักรุซี่ด้วยโดยที่แต่ละรูเนี่ยจะเป็นแบบน้ำเย็นน้ำร้อนน้ำเข้าน้ำออกแล้วก็ทำบับเบิ้ลจักรุซี่ไม่พอมีบับเบิ้ลด้วยจ้าส่วนห้องนี้ก็คือห้องซาวน่าก็คือจักรุซี่เสร็จมาซาวน่าโดยที่เขาจะต้มน้ำร้อนเนี่ยในช่องข้างหลังตรงนั้นแล้วไอความร้อนก็จะออกมาแล้วก็วนอยู่ในนี้ทั้งหมดแล้วก็จะมีน้ำร้อนเนี่ยไหลเป็นทางรอบๆเพื่อสร้างไอร้อนในห้องนี้แล้วก็ถัดมาห้องนี้เนี่ยมืดๆเนี่ยคือห้องออยล์มัสสาจจ้า ก็คือสปา450 ปีนี่เองของการมาอินเดียก็คือที่อินเดียสมัยก่อนเขาแบบไม่ได้เป็นเหมือน1 คิงปกครองทางอินเดียแต่เป็นแบบเป็นแคว้นเป็นคิงดอมซึ่งแปลว่าสมมติ450 ปีที่แล้วมีคิงประมาณ200 คนคือปกครองในแต่ละแคว้นของอินเดียแล้วก็ถ้าณปัจจุบันเลยณปัจจุบันวันนี้ที่เราอยู่กันเนี่ยตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นประเทศเดโมคราซีแล้วซึ่งก็คือเป็นแบบมีเป็น Parliament ปี Prime Minister ส่วนคนที่เป็นแบบ bloodline ของ King คือลูกหลานเหลนโหลนของ King ในสมัยก่อนทุกวันนี้ก็คือยังเป็นเรียกว่าเป็นแบบ Royal Family แต่เขาไม่มี power อะไรแล้วก็คือเขายังอยู่ในวังยังอยู่ในปราสาทเก่าๆบ้างแหละแต่ว่าตอนนี้เขาก็คือมีแค่ไตเติ้ลที่ว่าเป็นลูกหลานเหลนของ King แล้วก็มีสายเลือดของ King แล้วก็มีเงินมากๆแต่ว่าเขาไม่มี power ในการปกครองบ้านเมืองแล้วเขาก็ใช้ชีวิตแบบคนเราทั่วไปนี่แหละแค่เหมือนเป็นคนรวยที่มีตังค์แล้วก็มีตระกูลอะไรประมาณนั้นขอพูดเรื่องการไปเที่ยวเราต้องมีไกด์หน่อยคือการมีไกด์ที่เนี่ยคือดีนะคือสำคัญเพราะว่าเราจะได้เรียนรู้สถานที่นั้นได้แบบดีๆเพราะว่าป้ายหรือว่าพวกที่มันเป็นaudio guide เนี่ยเขาไม่ได้มีแบบ proper คือป้ายมันก็จะแบบอธิบายสั้นๆ audio guide ก็เหมือนจะมีป้ายแต่ก็ไม่เห็นมีใครมี audio ใส่ก็เลยแบบถ้าเราไม่ได้มีไกด์หลายๆอย่างเราจะไม่มีทางรู้เลย
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังเรื่องไกด์คือสมมติว่าถ้าเราไม่เจาะจงว่าเราต้องการไปที่ไหนอ่ะเขาก็จะแบบพาเราไปในที่ที่เขาทำเหมือนฟิลเหมือนสัญญากันว่าถ้าพาไปเราหาลูกค้าให้เขาอ่ะเขาจะได้ค่าคอมมิชชั่นหรือว่าอย่างเมื่อกี้ที่เราให้ไกด์พาไปเที่ยวเมืองตรงบริเวณแอมเบอร์ฟอร์ดถูกปะคือหลังจากนั้นนะเขาก็พาเราไปที่ช็อปขายเสื้อผ้าขายของเลยโดยที่มอบเราเหมือน hand to hand ให้กับร้านทันทีคือไม่มีการปล่อยให้เราอะอยู่2คนโดยไร้ไกด์แล้วคนที่นั่นอะก็จะส่งต่อให้กันแล้วมันเหมือนฟีลเหมือนแบบเป็นเชิงบังคับให้เราอะต้องซื้อของเขาหน่อยๆอะคือไม่ให้เรามีออปชันว่าเราพอแค่นี้เราอยากกลับบ้านนะคือเขาไม่ให้ออปชันนั้นอะแต่เขาจะพูดแล้วก็พาเราไปที่นั่นเลยโดยที่เราไม่มีออปชันในการเลือกว่าจะไปไม่ไปอะต้องแบบ strict กับเขาหน่อยๆว่าyes หรือ no คืออะถ้าเกิดโดนบังคับว่าไปถึงที่แล้วก็คือไม่ซื้อไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเมื่อกี้เราก็แบบงงนึกว่าให้ไปดูอะไรปรากฏเข้าไปปุ๊บอะเขาก็ส่งต่อเราให้กับคนนี้ส่งต่อเราให้กับคนนี้ส่งต่อให้เราให้กับคนนี้จนสุดท้ายไปจบที่มันเป็นซิลเวเนียร์ช็อปซึ่งก็คงราคาแพงเพราะมันเป็นทัวริสต์สปอตซึ่งณตอนนั้นทุกคนก็คือเข้ามาลุมเราแล้วว่าเนี่ยต้องอย่างนี้ซึ่งเราก็ณตอนนั้นเราไม่รู้เรื่องไงว่าคืออะไรวะพากูมาที่ไหนจนสุดท้ายเรามารู้ว่าก็คือถ้าเราซื้อของเขาก็ได้ค่าคอมมิชชั่นกันนั่นแหละคือถ้าเกิดว่าไม่ซื้อคือไม่ซื้ออะทุกคนแบบที่ซีเล่าให้ฟังเมื่อกี้คือเขามาพอเขาส่งมือต่อมือใช่ปะสิ่งที่เขาพูดหลังจากที่เขาส่งต่อแล้วคือ my work is done here แล้วคือก็ไปเลย ซึ่งณตอนนั้นคือทิ้งเราอยู่ในแบบซิลเวเนียร์ช็อปพร้อมกับเจ้าของร้านที่มาจูงแขนเราแล้วพร้อมที่จะพาเราไปดูของคือแบบเฮ้ยไม่ให้โอกาสเราคิดก่อนเลยว่าเราอยากทำอะไรไม่อยากทำอะไรอ่ะก็เมื่อกี้ก็เลยแบบงงกันนิดนึงบอกว่า no แล้วก็เดินออกมาเลย2คนคือแบบคำทางออกมาจากตึกนั้นให้ได้อะเพราะว่าถ้าเกิดรอเขาพาเราออกมาคือวันนี้ไม่ได้ออกหรอกนอกจากเสียตังค์ให้เขาถ้าเขาทักเราไม่ต้องทักกลับทุกคนนะไม่ต้องคุยกับเขาก็ได้ไม่ต้องหันไปมองก็เลยถ้าหันไปมองจะโดนทันทีมีโอกาสเดินหนีตรงไหนเดินเลยจ้ะเดินเลยเดินหนีให้ได้เดินหนีให้ทันเราขับลงมาจากแอมเบอร์ฟอร์ดเมื่อกี้ใช่ไหมแต่ว่าคืออันนี้เป็นทางที่เราผ่านไปแล้วซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นอีกจุดเที่ยวหนึ่งเป็นอีกจุดเช็คอินหนึ่งที่แบบแวะถ่ายรูปได้อะไรเงี้ยเขาเรียกว่าเจ้ามาซึ่งเป็นแบบเหมือนพระราชวังสายน้ำที่แบบลอยอยู่กลางน้ำแต่ว่าข้ามไปไม่ได้ก็เลยได้แต่มองจากฝั่งนี้ไปแล้วก็ถ่ายรูปเราตั้งใจไว้ว่าสำหรับทริปอินเดียรอบนี้เราอยากสัมผัสทั้งความ luxury ของอินเดียแล้วก็ความ backpack style ของอินเดียเพราะว่าเรารู้ว่ามันดีทั้งสองด้านแล้วเราก็อยากมาสัมผัสทั้งสองแบบก็เลยแบ่งเป็นว่าครึ่งแรกไม่ถึงครึ่งหรอกช่วง4วันแรกเราอยู่แบบมหาราชามหาราณีแล้วที่เหลือเราจะไปแบบ backpack จริงๆอยู่โฮสเทลแล้วก็แบบนั่งตุกๆอะไรอย่างเงี้ยเราอยากสัมผัสทั้งสองแบบเพื่อที่จะได้ดูว่าแบบไหนดีกว่าหรือว่าแบบมันแตกต่างกันยังไงแล้วแบบไหนสนุกกว่าอะไรอย่างงี้เป็นแบบนี้มา2 วันเต็มที่อยู่ที่นี่ก็คือแพลนอะไรไว้มักจะออกเป็นแบบจากหน้ามือเป็นหลังมือหมดเหม็นน่ะอร่อยนะ Why do this โรงแรมนะเว้ยโรงแรม